ฒนาชุมชนอำเภอพบพระจัดฝึกอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการครัวเรือนของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอพบพระจังหวัดตากในพื้นที่ตำบลรวมไทยพัฒนาค่ะที่ศาลาประชาธิปไตยบ้านทหารผ่านศึกหมู่ที่ 4 ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากนายพิพัฒน์ปิ่นทศิริพัฒนาการอำเภอพบพระเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการครัวเรือนของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอพบพระจังหวัดตากตามงบประมาณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประเภทเงินอุดหนุนปี 2561 ฝึกการทำบัญชีในครัวเรือนรายรับรายจ่ายประจำเดือนเพื่อให้สตรีมีความสามารถในการบริหารจัดการการทำบัญชีครัวเรือนและฝึกนิสัยการออมและเป็นการพัฒนาอาชีพของครัวเรือนว่าที่ร้อยโทกสิพงษ์พงษ์ลาภทรัพย์เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเป็นวิทยากรให้ความรู้โดยมีสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกหมู่บ้านในตำบลรวมไทยพัฒนาเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวจำนวน30 คน